สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องขนุนเป็นเนื้อสนิมเกิดจากสาเหตุอะไรและเราจะมีวิธีการป้องกันแก้ไขยังไงกันบ้างนะครับคำถามนี้ก็เป็นเพื่อนๆถามมาสักประมาณ2 หรือ 3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับพอดีผมติดภารกิจไม่ลงคลิปก็เลยมาลงคลิปให้รับฟังกันกับปัญหาขนุนเป็นเนื้อสนิมเดี๋ยวไปรับฟังกันได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปได้เลยกับโรงพยาบาลนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาทเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอขอบคุณที่ข้อมูลที่จะมาเล่าในวันนี้นะครับจากกรมส่งเสริมการเกษตรและกรมวิชาการเกษตรของท่านอาจารย์มนูนโป้สมบูรณ์ที่อยู่สังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรและท่านอรพันธ์วิเศษสังกัดกรมวิชาการเกษตรซึ่งอาจารย์ทั้งสองท่านนี้นะครับได้เกษียณอายุราชการไปแล้วก็ยังทิ้งคุณงามความดีไว้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับชมรับฟังกันดังจะเล่าต่อไปนี้นะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าสาเหตุเนื้อสนิมในขนุนเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่สาเหตุที่1ขนุนแตกเนื่องจากขาดน้ำและได้รับน้ำปริมาณมากทันทีทันใดจนขนุนจะเบ่งและคนจะแตกนะครับคือปัญหาตัวนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องเข้าใจอย่างนั้นนะครับโดยปกติเหมือนถ้าเปรียบเป็นคนเนาะถ้าไม่ได้กินอาหารนานๆเนี่ยนะครับแต่ถ้ากินอาหารครั้งเดียวมากในทีเดียวเนี่ยมันจะเกิดภาวะหนึ่งคือภาวะช็อกในคนนะครับในขนุนเหมือนกันนะครับเนื่องจากการขาดน้ำเวลานานเนี่ยพอได้รับน้ำมากเกินไปเนี่ยผนังเซลล์พวกนี้มันจะแตกได้ง่ายนะครับเพราะโดยทั่วไปแล้วพื้นที่มันแล้งๆเนี่ยถ้าผลไม้ชนิดใดเป็นผลรวมทั้งขนุนด้วยนะครับมันจะขาดธาตุอาหารธาตุหนึ่งที่มีชื่อว่าแคลเซียมกับโบรอนซึ่ง2ตัวนี้นะครับจำเป็นสำหรับการสร้างผนังเซลล์พอในช่วงมันแล้งขาดแคลเซียมโบรอนใช่ไหมครับพอในช่วงที่ได้รับน้ำมากผลมันจะเต่งธาตุอาหารดูได้มากขึ้นผลมันจะเต่งนะครับในช่วงที่มันเป็นแบบนี้นะครับพอมันกำลังเต่งกำลังเบ่งมันมากขึ้นผนังมันไม่ยืดเนื่องจากมันขาดแคลเซียมมันจะเกิดอาการแตกขึ้นมาแล้วก็เนื้อด้านในเซลล์ด้านในนะมันก็จะปรากฏอาการแบบเป็นสนิมให้เห็นนะครับตัวที่2นะครับก็คือขนุนขาดแคลเซียมนะครับในถ้าเป็นบางทีการขาดแคลเซียมกับโบรอนเนี่ยมันจะต้องอาศัยการเชิงวิเคราะห์นะครับจะโดยทั่วไปเนี่ยมันจะถ้าขนุนเป็นโรคพวกนี้นะครับเป็นเนื้อสนิมเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากการขาดแคลเซียมเป็นหลักนะครับปัญหาข้อที่3สาเหตุข้อที่3ก็คือขนุนที่แก่จัดมากแล้วนะครับถ้าเจอฝนตกหนักโอกาสแตกก็มีสูงถามว่าข้อนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับในสภาวะที่มันเกิดฝนตกหนักเนี่ยฟ้ามันครึ้มนะครับขนุนเนี่ยโดยทั่วไปเขาต้องการแคลเซียมอยู่ตลอดเวลาโดยทั่วไปถ้าตัวแคลเซียมโดยทั่วไปพี่น้องเกษตรกรลองย้อนไปดูเรื่องคลิปแคลเซียมที่ผมทำไว้นะครับการดูดแคลเซียมจากรากเพื่อไปยังใบไปยังผลเพื่อไปเป็นผนังเซลล์ให้ขนุนที่มันไม่แตกหนึ่งรากจะต้องดูดได้2ฟ้าจะต้องโปร่งโอเคไหมครับฟ้าจะต้องโปร่งเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกฟ้ามันไม่โปร่งมันจะดูดแคลเซียมไม่ได้ถามว่าทำไมต้องฟ้าโปร่งพืชมันต้องขายน้ำเพราะแคลเซียมไปกับระบบการขายน้ำในต้นพอขายน้ำปุ๊บมันก็จะดึงธาตุแคลเซียมขึ้นไปนะครับเพราะนั้นในช่วงที่ฝนตกฟ้ามืดแคลเซียมจึงไม่ถูกดูดขึ้นไปเพราะมันไม่มีการขายน้ำปากใบมันจะปิดนั่นเองนะครับจึงทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยผลของขนุนเนี่ยมันก็แก่เหมือนกันเจริญเติบโตเหมือนกันต้องการแคลเซียมเหมือนกันแต่มันไม่ได้รับพอมันไม่ได้รับจำเป็นนะครับถ้าผลไม่แตกก็จะเป็นอาการเนื้อสนิมให้เห็นตามมานะครับส่วนสาเหตุข้อที่4เนื้อสนิมในเนื้อขนุนนั้นนะครับเป็นผลเกี่ยวเนื่องกับการขาดแคลเซียมโดยมักจะเจอในช่วงที่ฝนตกชุกตกหนักหรือน้ำท่วมขัง
ตามที่ได้กล่าวไปแล้วในข้อ3นะครับถ้าฟ้าปิดดูดแคลเซียมไม่ได้เนื่องจากไม่มีการคายน้ำปากใบปิดและประเด็นถัดมานะครับที่พูดเพิ่มเติมก็คือในดินที่มีน้ำขังเนี่ย pH มันจะลดลงซึ่งแคลเซียมไม่ค่อยละลายหรือไม่ค่อยเป็นประโยชน์มากนักใน pH ที่เป็นกรดหรือ pH ที่มันต่ำๆแต่แคลเซียมเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ในช่วงที่ pH ประมาณ 6.5 ขึ้นไปนะครับย้ำนะครับ 6.5 ขึ้นไปซึ่งถ้าเป็นน้ำท่วมขัง pH ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 5.5 ลงมานะครับสาเหตุนี้เป็นสาเหตุหนึ่งถ้าฝนตกชุกไม่ระบายอากาศดิน pH ต่ำแคลเซียมจึงไม่ถูกดูดไปใช้นั่นเองเนื่องจากเรารู้สาเหตุกันไปแล้วนะครับเมื่อกี้เรามาดูกันว่าวิธีแก้ปัญหาเราจะทำยังไงข้อที่1ให้ปุ๋ยแคลเซียมเป็นระยะโดยเฉพาะในช่วงที่ผลใกล้แก่คงไม่ต้องอธิบายกันมากนะครับอธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าผลเนี่ยต้องการแคลเซียมเพื่อนะครับสร้างผนังเซลล์แล้วก็ให้เนื้อพวกเนี้ยมันไม่เกิดเป็นเนื้อสนิมนั่นเองข้อที่2นะครับการจัดการน้ำอย่างสม่ำเสมอยกเว้นใกล้เก็บเกี่ยวการจัดการน้ำสม่ำเสมอเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญประเด็นหนึ่งอย่าลืมนะครับการจัดการน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าไม่มีน้ำหมายถึงแล้งถ้าแล้งหมายถึงอะไรครับถ้าไม่มีน้ำหมายถึงแล้งถ้าแล้งคือพืชไม่ขายน้ำรากไม่มีน้ำไม่สามารถดูดธาตุอาหารได้จึงขาดแคลเซียมตามมานั่นเองแล้วก็ยกเว้นใกล้เก็บเกี่ยวทำไมครับยกเว้นถ้าให้น้ำมากเกินไปมันจะแก่ช้านะครับมันจะแก่ช้าหรือรสชาติขนุนมันก็จะไม่ค่อยดีตามมาด้วยนะครับควรจัดการระบบน้ำออกจากแปลงปลูกอย่างรวดเร็วไม่ท่วมขังกรณีที่ฝนตกหนักครับมันก็คงสืบเนื่องจากข้อ2เมื่อกี้ถ้าน้ำท่วมขังเมื่อไหร่ pH ลดต่ำลงฟ้าปิดดูดแคลเซียมไม่ได้นะครับอย่างน้อยๆถ้าน้ำท่วมขังต้องรีบระบายออกเพราะอะไรครับไม่ให้ pH มันต่ำเกินไปนะครับซึ่งเราถ้าไม่ต่ำเกินไปมากนักเนี่ยระบายออกน้ำได้เร็วเนี่ยนะครับถ้าฟ้าโปร่งปุ๊บมันก็จะสามารถดูดแคลเซียมได้ตามปกติแต่ถ้าไม่ระบายฟ้าโปร่งปุ๊บรากดีไม่ดีเน่าแคลเซียมก็ไม่ถูกดูดเพราะ pH มันต่ำนะครับอันนี้ตัวเพิ่มเติมของท่านอาจารย์อรพันธ์วิเศษสังนะครับวิธีก็คือหว่านพวกปูนขาวหรือปูนโดโลไมต์ซึ่งปูนขาวปูนโดโลไมต์เนี่ยก็จะมีในตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเป็นตัวที่ปรับปรุงดินปูนขาวก็จะมีแคลเซียมไฮดรอกไซด์อยู่ในนั้นนะครับถ้าถูกน้ำจะเป็นร้อนๆหน่อยนะครับถ้าเป็นพวกโดโลไมต์ก็ร้อนนิดแทบจะไม่มีความร้อนเลยนะครับมีแคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนตอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ตัวที่2ในช่วงที่กำลังจะติดผลผลิตอย่างช้าก็คือให้แคลเซียมเนี่ยในช่วงที่ระยะติดผลอ่อนอย่างช้านะครับที่ขนุนติดผลอ่อนเนี่ยควรให้แคลเซียมหรือให้ก่อนนั้นช่วงที่มันเป็นดอกติดผลเล็กๆพวกนี้ควรให้นะครับพ่นทางแคลเซียมโบรอนประมาณ 2-3 ครั้งก็จะแก้อาการปัญหาพวกนี้ได้นะครับหรือถ้าใครแบบไม่ได้หว่านปูนขาวปูนโดโลไมต์เนี่ยนะครับก็จะใช้พวก15:0 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องศิษย์กรอาจสงสัยว่าพอมันขาดแคลเซียมแล้วเนี่ยถ้าใครผลิตเยอะๆเนี่ยแล้วแหล่งแคลเซียมเนี่ยเราจะเอามาจากไหนเมื่อกี้ก็พูดไปคร่าวๆกันแล้วนะครับเรามารู้แหล่งธาตุของแคลเซียมว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างตัวแรกที่รู้จักกันดีนะครับคือส่วนใหญ่เราก็ขอได้ฟรีเนาะจากกรมพัฒนาที่ดินก็คือพวกปูนขาวพวกนี้เป็นพวกแคลเซียมที่อยู่ในรูปแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับค่า pH อยู่ประมาณสัก 12.4 ซึ่งว่าสูงพอสมควรนะครับตัวที่2ก็คือปูนมานตัวนี้แคลเซียมอยู่ในรูปของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับมีประมาณสัก 35% ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเนาะ pH ประมาณ 8.3 นะครับตัวต่อมาก็คือปูนโดโลไมต์จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับพวกนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยอดฮิตโดโลไมต์ทุกวันนี้บริษัทเอกชนหลายบริษัทเขาก็ผลิตออกมานะครับแต่แนะนำนะครับไม่เป็นปูนมานปูนขาวปูนโดโลไมต์โดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีกรมพัฒนาที่ดินนะครับเป็นสถานีพัฒนาที่ดินประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดนะครับไม่มีประจำอำเภอเนาะเป็นประจำจังหวัดเขาจะแจกโดยส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็เห็นแต่โดโลไมต์นะครับโดโลไมต์ก็ดีนะครับได้ทั้งแคลเซียมและก็แมกนีเซียมด้วยตัวถัดมานะครับก็คือยิปซัมหรือเกลือจืดนะครับ
พวกนี้มันจะมีแคลเซียมซัลเฟตแล้วก็มีน้ำปนอยู่ด้วยนะครับก็จะมีประกอบด้วยซัลเฟอร์ไตรออกไซด์นะครับประมาณ 46.5% แคลเซียมออกไซด์นะครับ 32.6% แล้วน้ำประมาณ 20.9% นะครับแต่ถ้าเป็นในเชิงพาณิชย์เนี่ยจะต้องมีการไฮดรอตแคลเซียมออกประมาณ 95% นะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการทางอุตสาหกรรมเนาะแต่ถ้าเราจะใช้พวกยิปซัมเนี่ยคือมันจะเขาเรียกว่าอะไรถ้าปูนขาวปูนมันปูนโดลไมต์พวกนี้ใส่ไปแล้วเนี่ยกว่ามันจะละลายได้ช้ากว่ายิปซัมและการซึมลงไปใต้ดินเนี่ยยิปซัมจะซึมลงได้ง่ายกว่าและใช้ได้ไวกว่าพวกปูนมันปูนโดลไมต์แต่ปัญหาคือมันแพงกว่านะครับถ้าใครปรับปรุงดินโดยปูนมันปูนโดลไมต์โดยปูนขาวพวกนี้โดยทั่วไปแล้วก็จะไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้หรอกพวกนี้ก็จะใช้ในเชิงลักษณะว่ามันขาดแล้วมาให้ปลายทางประมาณนั้นนะจะเป็นอย่างนั้นนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นพวกสำเร็จรูปตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับเป็นแคลเซียมไนเตรตนะครับแคลเซียม 15.2% ไนเตรต 27.5% ก็จะมีหลายยี่ห้อหลายบริษัทส่วนใหญ่ก็อยู่ในรูปธาตุรองธาตุเสริมอะไรพวกนี้แต่ย้ำนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะมีถ้าเป็นพวกธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยเขาจะเป็นเขียนมาว่าพวกแคลซิแมกอะไรแคลซิโออะไรพวกนี้คือเขาจะเน้นพวกแคลเซียมเป็นหลักเพราะนั้นดูปริมาณธาตุอาหารอยู่บริเวณธาตุปริมาณธาตุอาหารรับรองพวกนี้เขาจะบอกไว้นะครับถ้าเป็นซื้อแต่เป็นธาตุอาหารรองเนี่ยมันไม่ได้50โลนะครับมันประมาณสัก25โลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่50โลก็เห็นมีแล้วปัจจุบันนี้แต่ก่อนเนี่ยจะมี25โลปัจจุบันนี้ก็มี50โลแล้วล่ะนะครับเพราะนั้นก็ทุกวันนี้ก็เนื่องจากว่าปุ๋ยมันแพงเนาะพวกธาตุพวกนี้มันก็แพงไปหมดเลยนะครับถ้าจะให้ดีผมว่าถ้าไม่รีบร้อนมากนักก็ใช้ปูนขาวปูนมันปูนโดโลไมต์พวกนี้จากกรมพัฒนาที่ดินหรือจากร้านค้าก็น่าจะถูกกับปุ๋ยพวกธาตุรองพวกนี้ถ้าถามว่าปูนมันปูนโดโลไมต์พวกนี้มันดีกว่าพวกนี้หรือเปล่ามันให้ธาตุตัวเดียวกันนั่นแหละแคลเซียมนะครับแต่ถามว่าทำไมธาตุรองพวกนี้มันแพงอย่างไรมันแพงเพราะมันเอาตัวอื่นผสมมาด้วยแล้วก็เวลาใส่ไปเนี่ยมันจะละลายได้เร็วนะครับกว่าพวกโดโลไมต์นะครับแต่ได้เร็วกว่าพวกโดโลไมต์เพราะว่ามันอยู่ในรูปของแคลเซียมออกไซด์โดโลไมต์เนี่ยกว่าจะไปแตกตัวจากแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นแคลเซียมแล้วก็เป็นแมกนีเซียมออกไซด์พวกนี้มันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่าพวกนี้เนี่ยถ้าไม่รีบผมแนะนำให้ปูนโดโลไมต์ดีกว่านะครับแล้วก็เราก็ประหยัดกว่าซะด้วยนะครับตัวต่อมานะครับเมื่อกี้เนี่ย2-3 ครั้งที่พูดมาเนี่ยเป็นแบบผงเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบน้ำนะครับก็มีหลายบริษัทเนาะนะครับพี่น้องเกษตรกรหาซื้อได้โดย Shopee Lazada ผมขออนุญาตวางลิงก์พวกนี้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับให้เข้าไปดูว่าหน้าตาราคามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นตัวอย่างเฉยๆนะผมไม่ได้จำหน่ายเนาะเป็นตัวอย่างเฉยๆก็จะมีหลายบริษัทนะครับเราก็เน้นดูว่าถ้ามันขาดแคลเซียมจริงๆก็หาไอ้ตัวที่มันมีเปอร์เซ็นต์แคลเซียมสูงหน่อยนะครับประมาณ30 กว่า%อะไรพวกนี้มาฉีดพ่นแต่โดยทั่วไปนะครับอัตราพวกนี้ถ้ามันขาดจัดๆเป็นขวดเนี่ยไม่ค่อยพอไม่ค่อยพอนะหมายความว่าถ้าเขาบอกว่าใส่20 cc น้ำ20 ลิตรอันนั้นไม่พอแคลเซียมไม่พอต้องเพิ่มไปประมาณ40หรือ60มันถึงจะเพียงพอทางใบนะครับอันนี้คือลักษณะการปรับถ้าขนุนมันขาดจริงๆต่อมานะครับปัญหาคือพี่น้องเกษตรกรทราบไหมว่าแคลเซียมเนี่ยมันขาดได้อย่างไรไม่ได้เฉพาะแต่ขนุนนะครับตัวนี้รวมถึงพืชอื่นด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับพี่น้องเกษตรกรจำตารางตัวนี้ได้ไหมครับ PS ที่เป็นประโยชน์ของธาตุอาหารพืชไอ้ลูกศรสีเหลืองเนี่ยที่ผมทำไว้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้เห็นไหมเนี่ยตัวนี้ที่ทำไว้เพราะว่าแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับพืชสังเกตเห็นไหมครับด้านซ้ายมือเนี่ยตรงนี้มันรีบเล็กเข้า PS ที่มันต่ำลงเนี่ยแสดงว่าแคลเซียมกับแมกนีเซียมเป็นประโยชน์กับพืชน้อยลงหรือพืชดูดได้ใช้น้อยดูดได้น้อยก็เป็นประโยชน์ได้น้อยเช่นเดียวกันแต่ถ้า pH มากกว่า7ขึ้นไปเห็นไหมครับมันจะโป่งขึ้นนั่นแสดงว่าพืชดูดได้มากขึ้นแต่โดยทั่วไป pH ที่นำ 5.5 ถึง 6.5 ถึง 7 ประมาณนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ถ้ามันฝนตกเนี่ย pH มันต่ำกว่า 5.5 ส่วนใหญ่มันก็ขาดแคลเซียมกับแมกนีเซียมพวกนี้นะครับอันนี้เป็นตารางให้ดูว่า pH ของดินเนี่ยสำคัญยังไงกับแคลเซียมนะครับถ้าแคลเซียมในดินเนี่ยเป็นธาตุที่เคลื่อนที่ได้น้อยเช่นเดียวกับพวกแคลเซียมโพแทสเซียมแมกนีเซียม
และแอมโมเนียมนะครับเคลื่อนที่ได้น้อยนั้นก็หมายความว่าชะล้างได้ช้าด้วยสูญเสียกับการไหลบ่าการพังทลายหน้าดินนะครับเวลาใส่ก็ควรใส่ใกล้รากแต่ถ้าไปอยู่ในพืชแคลเซียมกับโบรอนนะครับสองธาตุนี้ไม่เคลื่อนที่แคลเซียมในดินเคลื่อนที่ได้บ้างแต่เข้าไปในต้นเนี่ยไม่เคลื่อนที่เลยนะครับเช่นถามว่าไม่เคลื่อนที่เลยหมายความว่าพอมันดูดจากรากไปใช่ไหมครับมันไปตามระบบท่อลำเลียงน้ำท่อน้ำอะไรพวกนี้พอมันไปอยู่ในใบนะครับถ้ามันขาดต้นพืชเนี่ยจะนำจากใบเนี่ยไปให้ส่วนอื่นไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่นนะครับพอเข้าไปผลถ้ามันขาดส่วนอื่นขาดก็ไม่ได้เอาจากผลไปก็อยู่ในนั้นเลยนะครับนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมบางทีแคลเซียมโบรอนในผลเนี่ยมันขาดพอมันขาดแล้วมันเกิดอาการแตกคือมันโดยลักษณะตัวของมันนะครับไม่ได้สามารถเคลื่อนย้ายไปซ่อมแซมตัวอื่นได้เหมือนพวกไนโตรเจนพวกโพแทสเซียมอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าที่ไม่เคลื่อนที่เนี่ยจึงมีเขาเรียกว่าอะไรมีผลโดยทั่วไปก็จะเป็นผลนะครับแล้วก็จะมีโอกาสการขาดได้แสดงอาการให้เห็นชัดเจนมากอยู่พอสมควรนะครับเรามาดูอาการนะครับว่าพืชขาดแคลเซียมเนี่ยมันมีลักษณะอาการยังไงบ้างไม่ใช่แต่ขนุนนะครับพืชอย่างอื่นก็ใช้ได้ด้วยพืชขาดแคลเซียมก็จะมี1ดินเป็นกรดดินเนื้อหยาบก็คือดินทรายนั่นเองดินเนื้อหยาบดินเป็นกรดก็คือดินที่มัน pH ต่ำๆเช่นดินน้ำขังดินอะไรพวกนี้นะครับอันนี้พวกนี้ดินขาดแคลเซียมอาการร้อนลมแรงถามว่าทำไมลมแรงมันขาดแคลเซียมเกี่ยวกันยังไงปากใบมันไม่เปิดนะครับเพราะแคลเซียมเนี่ยไปกับระบบการคายน้ำหรือไม่ก็อากาศร้อนลมแรงเนี่ยน้ำไม่มีน้ำแห้งดูดอะไรไม่ได้เลยนะครับใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมมากเกินไปเกี่ยวกันยังไงมันไปกดกันกับแคลเซียมกับแมกนีเซียมซึ่งผมทำคลิปไว้ลองย้อนไปดูนะครับไอ้3ตัวนี้แคลเซียมแมกนีเซียมและโพแทสเซียมใส่โพแทสเซียมมากเกินไปในแคลเซียมเนี่ยถูกกดไว้นะครับไม่อ่อนบิดเบี้ยวในม้วนงออันนี้อาการขาดนะไม่สามารถคลี่ได้เต็มที่แห้งตามขอบใบนะครับอันนี้ถ้าเป็นขนุนเนี่ยใบมันก็จะแสดงอาการแห้งตามขอบใบด้วยโดยเฉพาะใบล่างก่อนนะครับคุณภาพของผลไม่ค่อยดีถ้าเป็นขนุนก็เป็นอะไรครับเป็นเนื้อสนิมนะครับก็ขอขอบคุณภาพข้อมูลนะครับจากท่านศาสตราจารย์ดร.สุมิตราผู้วรดมอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นอย่างสูงนะครับต่อมานะครับอาการก้นเน่าในมะเขือเทศแตงโมน้อยหนาเนี่ยพริกพวกนี้โดยส่วนใหญ่เริ่มแรกเนี่ยเกิดจากการแคลเซียมนะครับผลแตกในเชอร์รี่พุนลิ้นจี่ลำไยก้นเน่าในทุเรียนหัวดำหัวยุบในสลัดนะครับแล้วก็อาการเนื้อแก้วอย่างไหลในประเภทพวกมังคุดด้วยต่อมานะครับการวิเคราะห์ปัญหาการขาดแคลเซียมพวกนี้เนี่ยการดูที่ใบเนี่ยยากนะครับดูที่ดินเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าพืชจะขาดได้หรือไม่บอกเพียงได้แค่ว่าดินมีแคลเซียมสูงหรือต่ำตัวนี้ก็อธิบายอย่างนี้นะครับว่าคือเราตรวจดินนะรู้ว่ามันมีสูงหรือต่ำนะรู้แต่ปัญหาคือมันจะดูดได้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งถ้าฝนตกหนักฟ้าเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ดูดเลยถึงมีมันก็ไม่ดูดน้ำแล้งเนี่ยมันก็ไม่ดูดนะครับมีอยู่แต่มันใช้ไม่ค่อยได้นะครับการวิเคราะห์พืชบอกได้ว่ามีแคลเซียมพอหรือไม่นะครับพอแต่บอกไม่ได้ว่าผลจะได้รับหรือเปล่าเนื่องจากว่าแคลเซียมเนี่ยตามที่พูดไปแล้วเนี่ยมันเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่วิเคราะห์ใบมันมีแต่พอมันขาดในดินไม่มีเนี่ยมันไม่สามารถย้ายจากใบนี้ไปให้ใบอื่นหรือผลได้นะครับมันอยู่ไหนมันอยู่นั่นเลยเพราะนั้นเขาถึงบอกว่าวิเคราะห์ใบนะมีพอแต่มันไม่ได้หมายความว่าผลมันจะได้รับผลจะได้รับหรือไม่ขึ้นอยู่กับดินมันมี pH มันได้อากาศปลอดโปร่งน้ำมันมีมันถึงจะดูดได้นะครับแนวทางการแก้ไขปัญหาให้แคลเซียมพืชอย่างเพียงพอกระตุ้นให้มีผลการคายน้ำมีแสงแดดอย่างส่องถึงก็ตามที่พูดมานะครับกระตุ้นการอาบน้ำคือต้องให้น้ำเพียงพออย่างสม่ำเสมอมีแสงแดดท้องฟ้าไม่ปิดนะครับแล้วก็อย่าให้ขาดน้ำโดยเฉพาะในช่วงแรกของการพัฒนาผลเช่นพวกผลอ่อนนะครับถามว่าขาดน้ำมันเป็นอะไรครับมันแห้งมันไม่ดูดแคลเซียมสิครับขาดน้ำปากใบมันปิดมันแคลเซียมมันก็ไม่ดูดนะครับเพราะฉะนั้นผลอ่อนพัฒนาไปเรื่อยมันก็เอาพวกหมู่เม็ดทิวอื่นๆมาต่อซึ่งไม่ใช่แคลเซียมมันก็พอผลมันขยายขึ้นเวลาเราให้น้ำอย่างเงี้ยนะครับเผื่อฝนมาอย่างเงี้ยมันก็แตกได้ง่ายนะครับต่อมาวิธีปฏิบัตินะครับก็คือใส่ปูนเพื่อปรับ pH ในดินกรดก็เช่นปูนขาวปูนมันปูนโดโลไมต์ที่พูดไปเมื่อกี้ใส่ยิปซัมเพื่อให้แคลเซียมโดยตรงพวกนี้จะละลายได้ง่ายได้ดีกว่าพวกปูนขาวปูนมันปูนโดโลไมต์
นะครับแล้วก็เคลื่อนที่ลงในดินล่างเนี่ยได้เดียวกว่าพวกปูนแล้วก็ฉีดพ่นให้แก่ผลโดยตรงแต่ต้องย้ำนะครับว่าอัตราที่เขาระบุเนี่ยถ้ามันขาดฉีดประมาณสักเท่า2เท่าถึงจะเห็นผลนะครับครับนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขนุนเป็นเนื้อสนิมเกิดจากอะไรผมก็อธิบายซะยืดยาวต้องขอไปด้วยนะครับเพราะว่าอยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วสาเหตุมันเป็นอย่างเงี้ยสาเหตุการเกิดขาดแคลเซียมแหล่งของแคลเซียมเนี่ยมันเป็นมาอย่างไงเราจะได้จัดการส่วนเราถูกนะครับแล้วก็การขาดแคลเซียมไม่ใช่เป็นเพราะไม่ใช่ว่าจะใช้ได้เพราะขนุนพืชอื่นก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยองค์คุณธรรมของมหาบุรุษคือมีสติสัมปชัญญะเหนือครองแห่งวิตกได้รับนิรามิสสุขที่ไม่เจือด้วยกามคุณหรือไม่ตกเป็นทาสของกามารมณ์ท่านเขมานันทะจงหันเข้าหาที่ความรู้สึกอย่าคิดออกไปไกลตัวความรู้สึกตัวและรู้จักใจความรู้สึกนี้แผ่กระจายกลายเป็นความสว่างสบายไปในทุกๆส่วนไม่ยึดถือแต่กลับทรงตัวอยู่ได้ดีไม่ได้ทำอะไรมากกลับได้ผลไม่พยายามจะแยกแยะคิดพิสูจน์อะไรกลับรู้กลับเห็นได้โดยตรงความรู้สึกตัวตามธรรมดานั้นพลังความรู้สึกตัวจะค่อยๆแผ่ซึมซาบไปในทุกกิจการงานการเคลื่อนไหวทางกายของเราไม่มีการกระทบกระทั่งของอารมณ์ไม่มีสิ่งยอกทิ้งต่ำอยู่ในจิตใจท่านเขมานันทะคุรุอภิวาทสุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ